จักรวาลแอบเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้เพื่อนๆในปี 2026 มาแอบดูกัน ดูแล้วจักรวาลจะเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆได้ค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆในตัวเองนะคะ หากก่อนหน้านี้เพื่อนๆด้อยค่าตัวเองมองว่าตัวเองไม่เก่ง เพื่อนๆจะหลุดพ้นจากพลังงานนั้น เพื่อนๆจะค้นพบว่าพรสวรรค์ของเพื่อนๆมีคุณค่าสามารถสร้างรายได้ทำอะไรบางอย่างที่มีมูลค่าได้ เซอร์ไพรส์นี้จะทำให้เพื่อนๆมีการเงินที่ดีมากขึ้น และอาจจะดึงดูดให้มีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อนๆด้านการงานการเงินคำแนะนำในชีวิตมากขึ้นอีกด้วยเซอร์ไพรส์นี้จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขมากและสำหรับบางคนเป็นไปได้ว่าพรสวรรค์ที่เพิ่งค้นพบนี้อาจจะดึงดูดให้เพื่อนๆได้รับโอกาสใหม่ๆติดต่อมาจะเป็นโอกาสที่ตรงใจรักเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะคะอาจจะมีการติดต่อดีๆเข้ามา